รู้จักกวางใน1 นาที เคยสงสัยไหมว่ากวางเป็นสัตว์แบบไหน กวางเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีกีบคู่อาศัยอยู่ตามป่าเขาและทุ่งหญ้ากวางตัวผู้ส่วนใหญ่มีเขาที่งอกใหม่ทุกปี เขากวางใช้ในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตัวเมียและแสดงความเป็นใหญ่ ประเทศไทยมีกวางหลายชนิดเช่นกวางป่าและเนื้อทรายพบได้ตามอุทยานแห่งชาติอยากรู้เรื่องสัตว์ป่าอื่นๆอีกไหมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับความรู้สนุกๆเพิ่มเติมแล้วเจอกันใหม่